สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะมีเมนูเด็ดมานำเสนอเพื่อนๆค่ะเมนูนี้นะคะมีชื่อว่ายำชะอมกรอบกุ้งสดค่ะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรทานดีอิงนำเสนอเมนูนี้เลยค่ะเพราะว่ารับรองว่าแซ่บแน่นอนแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะว่าเราต้องใช้อะไรบ้างส่วนผสมเมนูยำชะอมกรอบกุ้งสดชะอมกุ้งสดลวกสุกแป้งข้าวโพดน้ำเย็นมะนาวใบสะระแหน่น้ำตาลปี๊บพริกซอยน้ำปลาหอมแดงซอยตะไคร้ซอยพริกไทยเกลือส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะของเมนูยำชะอมกรอบกุ้งสดนะคะอันดับแรกค่ะเดี๋ยวจะมาทำตัวน้ำยำกันก่อนเลยนะคะบีบมะนาวลงไปค่ะก่อนใช้นะคะควรที่จะล้างเปลือกให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพื่อที่ว่าน้ำมะนาวของเรานะคะจะได้ไม่ขมค่ะหลายคนก็แบบสงสัยนะว่าเวลาทำไมเวลาแบบบีบน้ำมะนาวแล้วแบบทำไมน้ำมะนาวถึงมีรสขมนะคะก็คือเขาเรียกว่าน้ำมันหอมระเหยนะคะที่อยู่ตามเปลือกมะนาวเนี่ยเวลาเราบีบแรงๆอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะไหลออกมาด้วยนะคะทำให้ตัวน้ำมะนาวของเรานะคะมีรสขมค่ะตามด้วยน้ำปลาค่ะแล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะเดี๋ยวก็จะคนนะคะให้ตัวน้ำตาลปี๊บของเราละลายค่ะตอนนี้นะคะตัวน้ำตาลปี๊บของเราก็ละลายดีเรียบร้อยแล้วนะคะดิงก็จะใส่ส่วนผสมที่เหลือค่ะนี่เป็นกุ้งนะคะลวกสุกพริกขี้หนูซอยตะไคร้ซอยค่ะแล้วก็สุดท้ายค่ะหอมแดงซอยแล้วเราก็จะคลุกนะคะให้เข้ากันเลยค่ะสำหรับตัวรสชาตินะคะเพื่อนๆนะคะสามารถที่จะชิมรสเอาได้ตามใจชอบเลยนะคะพอคนเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะพักตัวน้ำยำเอาไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำแป้งนะคะสำหรับผสมตัวชะอมกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำแป้งนะคะสำหรับชุบตัวชะอมกันค่ะนี่นะคะก็จะเป็นแป้งข้าวโพดค่ะพริกไทยเล็กน้อยเกลือเล็กน้อยนะคะแล้วก็น้ำเย็นค่ะเดี๋ยวนะคะก็จะทำให้ตัวแป้งค่ะละลายดีค่ะเมื่อแป้งของเรานะคะละลายดีเรียบร้อยนะคะก็นำตัวชะอมนะคะใส่ลงไปเลยค่ะสำหรับตัวชะอมนะคะวันนี้อิงไม่ได้ใช้แค่ยอดนะคะอิงใช้ทั้งหมดเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรานำไปทอดเนี่ยยังไงมันก็กรอบอยู่แล้วนะคะผสมให้เข้ากันเลยค่ะโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันเลยค่ะตอนนี้นะคะอิงก็ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนและเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวอิงก็จะนำตัวชะอมนะคะมาทอดเลยค่ะเกลี่ยนิดนึงนะคะ ไ
ไม่ต้องทอดนานนะคะพอรู้สึกว่ามันเริ่มกรอบนะคะก็เอาขึ้นได้เลยค่ะค่ะเดี๋ยวก็จะทอดแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆค่ะจนหมดนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูยำชะอมกรอบกุ้งสดค่ะก็จะหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้นะคะแถมยังได้ความฟินความกรอบของตัวชะอมด้วยนะคะยิ่งทานคู่กับน้ำยำเนี่ยรับรองว่าเข้ากันสุดๆเลยค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะอยากลองทำตามดูเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ